ดูคนนะคะข้อที่1ใจคนยิ่งกว่าสายน้ำที่บอกว่าแม่น้ำคดไปมายังเทียบไม่ได้กับความวกวนของจิตใจมนุษย์ใจคนคือของเหลวที่เปลี่ยนรูปร่างได้ตลอดเวลานะคะใจคนมันซับซ้อนมากกว่าที่คิดบางคนต่อหน้าพูดดียิ้มให้สวมบทเป็นเพื่อนแท้แต่ลับหลังกลับสวมหน้ากากปีศาจจ้องที่จะจับผิดจ้องที่จะหาโอกาสเหยียบให้จมดินเขาอาจจะไม่ได้อยากให้เราล้มเพราะความเกลียดแต่เขาแค่อยากเห็นตัวเองสูงขึ้นโดยที่เราเป็นคนที่ต่ำลงคนที่ดูเหมือนเป็นมิตรอาจจะเป็นศัตรูที่ร้ายที่สุดก็ได้ศัตรูที่ชัดเจนยังไม่น่ากลัวเท่ากับศัตรูที่แอบแฝงอยู่ในคราบมิตรคนที่แสดงออกว่า